ร้อนพาราชการอย่างเดียว
ห่างไหมห่างอยู่ว่าปีนทางนี้เสียวว่ะคิดป่ะห่างอยู่ป่ะฮะนะก็เนี่ยโฟทางแบบเนี้ยโอ้ทำใจไม่ถูกเลยเมื่อกี้เนี่ยเสียวดิโอ้ยเดินทางกว้าง